เมื่อวานนี้มีการรายงานข่าวนะครับว่าสะพานใหญ่ในเมืองบันติมอร์ของรัฐแมริแลนด์สหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยพังถล่มนะครับในช่วงเวลาประมาณสักตี 1:35 นาทีนี่คุณผู้ชมผมให้ดูคลิปนี้ครับสะพานที่คุณผู้ชมเห็นนั้นคือสะพานฟรานซิสกอสคีนะครับเป็นสะพานโครงสร้างเหล็กขนาดมหึมาเป็นส่วนหนึ่งของทางหลวงระหว่างรัฐสาย 695 เหนือแม่น้ำปาเทฟสโกทางตะวันออกเฉียงใต้ของเขตบันติมอร์ในรัฐแมริแลนด์นะฮะคุณผู้ชมถูกเรือบรรทุกสินค้านะครับซึ่งตอนหลังเนี่ยมีการเปิดเผยชื่อว่าดาลี่นะครับเป็นเรือสัญชาติของสิงคโปร์คุณผู้ชมได้เข้าไปชนกับตอหม้อของสะพานในช่วงเวลาตอนตี 1:35 นาทีและทำให้สะพานทั้งเส้นเนี่ยทั้งสายเนี่ยคุณผู้ชมมันร่วงลงไปในแม่น้ำนะครับเจ้าหน้าที่ตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่ามีการรายงานข่าวว่ามีรถจำนวนหนึ่งเนี่ยตกลงไปในแม่น้ำและมีคนงานที่กำลังซ่อมสะพานเนี่ยก็ตกลงไปในแม่น้ำเช่นเดียวกันนะครับอุบัติเหตุครั้งนี้เนี่ยก็ก่อให้เกิดกลุ่มควันและก็ไฟลอยขึ้นในอากาศและส่วนหนึ่งของสะพานดูเหมือนพังทลายลงไปนะครับเรือเองนั้นเนี่ยก็ค้างเนี่ยครับคาอยู่ที่ตอหม้อของสะพานเรือลำดังกล่าวนั้นเนี่ยบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ที่มีชื่อว่าดาลี่สัญชาติสิงคโปร์เดินทางจากกรุงโคลัมโบประเทศศรีลังกาและมีกำหนดเดินทางถึงท่าเรือบันติมอร์เนี่ยตอนเวลา 11:30 นาทีในวันดังกล่าวนะฮะก็คือเรียกว่ากำลังเข้าปากอ่าวเข้าไปเนี่ยนะฮะเพื่อที่จะไปส่งสินค้าโฆษกสำนักงานดับเพลิงบันติมอร์ระบุเหมือนว่ามีตู้สินค้าหรือว่าสิ่งของเนี่ยที่มันสภาพไม่ปลอดภัยและไม่มั่นคงเนี่ยมีโอกาสที่จะร่วงลงสู่แม่น้ำด้วยนะครับตอนนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยก็เลยต้องมีการระดมคนนะครับในการที่จะไปกู้ภัยเนี่ยครับกับสถานการณ์ดังกล่าวสะพานเส้นนี้เนี่ยที่ชื่อว่าฟรานซิสกอสกีเนี่ยสร้างขึ้นตั้งแต่ปี 2520 และเรียกกันในท้องถิ่นว่าคีบริดตั้งชื่อตามผู้แต่งเพลงชาติของอเมริกันสะพานนี้มีความยาวเนี่ยประมาณ 2,550 เมตรส่วนหลักเนี่ยมีความยาว 360 เมตรและเป็นหนึ่งในสะพานโครงสร้างแบบเหล็กที่ต่อเนื่องยาวที่สุดในโลกหลังจากสร้างเสร็จเนี่ยคุณผู้ชมนะนี่คือตีนสะพานที่ขึ้นข้ามไปนะครับแต่ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับเขาบอกว่ามันเป็นความโชคดีนะเนื่องจากว่ากัปตันเรือเนี่ยมีการแจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนล่วงหน้าว่าเรือเนี่ยกำลังจะชนต่อหม้อสะพานทำให้ตรงตีนสะพานสองฝั่งเนี่ยคุณผู้ชมเขากันรถไม่ให้ขึ้นสะพานได้นะใช่เพราะว่าสะพานนี้ถือว่าเป็นสะพานที่มีความสำคัญเป็นเส้นทางสัญจรหลักของชาวแมริแลนด์ 30,000 คนต่อวันนะคะคราวนี้จากการเปิดเผยเนี่ยทางด้านของนายเวสต์มัวร์ผู้ว่าการรัฐแมริแลนด์มีการแถลงข่าวแบบนี้ค่ะว่าทางด้านของกัปตันเรือเองเนี่ยได้มีการแจ้งสัญญาณฉุกเฉินไปยังเจ้าหน้าที่ว่าเรือเนี่ยสูญเสียพลังงานก่อนที่เรือจะชนเข้าต่อหม้อสะพานถือว่าการเตือนนี้เป็นการช่วยชีวิตคนอีกมากและก็ความคืบหน้าเนี่ยมีการรายงานเพิ่มเติมนะคะว่าเรือเนี่ยขณะออกจากท่าได้ไม่นานเรือเกิดปัญหาไฟฟ้าขัดข้องส่งผลให้ไฟดับทั้งลำทำให้ระบบการควบคุมเรือไม่สามารถใช้งานได้ขณะที่ไฟเนี่ยเริ่มติดดับสัญญาณเตือนภัยภายในเรือนั้นมันดังขึ้นหลายครั้งลูกเรือเองเนี่ยพยายามแก้ปัญหาอย่างสุดความสามารถที่สุดแล้วจึงจำเป็นต้องมีความทิ้งสมอเรือในการหยุดเรือแล้วหลังจากนั้นมาเนี่ยเครื่องกำเนิดไฟฉุกเฉินก็เริ่มทำงานแต่ว่าเครื่องยนต์ของเรือเนี่ยมันไม่ติดกัปตันเรือก็เลยหมดทางเลือกส่งสัญญาณฉุกเฉินทันทีนะคะขณะเดียวกันเนี่ยจากการรายงานเพิ่มเติมเนี่ยว่าการชนครั้งนี้หัวหน้าสำนักงานดับเพลิงเมืองบัลติมอร์ยืนยันว่ามีผู้ประสบเหตุในครั้งแรกเบื้องต้น2 คนได้รับความช่วยเหลือขึ้นจากแม่น้ำปาเทสโกรายหนึ่งไม่รับบาดเจ็บแต่ว่าอีกรายหนึ่งบาดเจ็บสาหัสมากเจ้าหน้าที่ใช้การค้นหาโดยใช้อินฟราเรดแล้วก็โซน่าในการระบุตำแหน่งจนไปเจอรถยนต์5 คันที่ตกลงไปในแม่น้ำคาดการว่า3 คันเป็นรถโดยสารแล้วก็มีทีมนักประดาน้ำ8 ทีมประมาณ50 คนนะคะร่วมกันในปฏิบัติการช่วยเหลือแต่ที่สุดแล้วก็จำเป็นต้องมีการยุติการค้นหาในตอนกลางคืนเนื่องจากว่าสภาพอากาศมันเย็นแล้วก็มีเมฆมากนอกจากนี้มีการรายงานนะคะว่าผู้ที่ตกลงไปในแม่น้ำ6 รายเป็นคนงานซ่อมถนนบนสะพานระหว่างเกิดเหตุคาดการว่าน่าจะเสียชีวิตทั้งหมดแล้วหลังจากเวลามันผ่านไปหลายชั่วโมงคนงานทั้ง6 คนนี้เนี่ยเป็นพลเมืองของเม็กซิโกกัวเตมาลาฮอนดูรัสแล้วก็เอลซัลวาดอร์ลูกเรือทั้ง22 คนเป็นชาวอินเดียนะคะทางด้านของเจนนิเฟอร์โฮเมนดีประธานคณะกรรมการความปลอดภัยการขนส่งแห่งชาติระบุว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบข้อมูลจากกล่องดำ
และก็สอบปากคำเพื่อหาสาเหตุที่สูญเสียการควบคุมเรือค่ะครับก็คือเท่ากับว่าเครื่องยนต์ของเรือเนี่ยมันขัดข้องนะเครื่องมันดับนะพอเครื่องมันดับเนี่ยนะการควบคุมเรือเนี่ยมันทำไม่ได้และความแรงของน้ำเนี่ยนะกระแสน้ำเนี่ยมันก็เลยพัดพาเรือเนี่ยไปชนกับตอหม้อนะฮะไปชนกับตอหม้อของสะพานคุณผู้ชมเขาบอกว่าเรือดาลี่นั้นเนี่ยบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยราวๆ 3,000 ตู้ด้วยกันนะครับก็เลยเกิดสะพานเนี่ยนะคุณผู้ชมพังเสียหายลงมาแต่อย่างที่บอกนะครับว่าการตัดสินใจของกัปตันเรือโดยการแจ้งเหตุฉุกเฉินเนี่ยไปยังเจ้าหน้าที่บนฝั่งทำให้มีการสกัดรถเนี่ยไม่ให้ข้ามสะพานในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยนะทำให้มันทันท่วงทีพอดีความสูญเสียเนี่ยมันน้อยลงนะความสูญเสียมันน้อยลงคุณผู้ชมลองนึกดูว่าถ้าไม่มีการปิดรถเนี่ยไม่ให้ขึ้นสะพานในช่วงแบบนั้นเนี่ยนะมันจะมีรถอีกจำนวนกี่คันที่ตกลงไปในแม่น้ำแล้วก็เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคือมันเกิดตอน1:35 นาทีมันก็เลยอาจจะทำให้ความสูญเสียเนี่ยมันน้อยกว่าถ้าเกิดขึ้นในช่วงตอนกลางวันเนี่ยคุณผู้ชมไม่อยากคิดสภาพเลยว่าจะเกิดความสูญเสียมากขนาดไหนนะฮะจากเรื่องราวตรงนั้นไปดูความร่วมมือระหว่างทางด้านในส่วนของญี่ปุ่นอังกฤษแล้วก็อิตาลีนะครับภายใต้ชื่อโปรแกรมที่เรียกกันว่า Global Combat Air Program นะครับซึ่งหรือตัวย่อใช้ชื่อว่า GCAP เป็นการประสานความร่วมมือทางด้านเทคโนโลยีระหว่างบริษัทของทั้ง3ประเทศเพื่อพัฒนาเครื่องบินรบรุ่นใหม่ล่าสุดภายในปี 2578 นะครับคุณผู้ชมและปรากฏว่าล่าสุดนั้นเนี่ยนะครับคณะรัฐมนตรีของญี่ปุ่นมีมติเมื่อวานนี้ครับ26 มีนาคม 2567 ผ่อนคลายกฎระเบียบการส่งออกอาวุธลงอีกขั้นด้วยเตรียมการขายเครื่องบินรบรุ่นใหม่นี้เนี่ยครับซึ่งญี่ปุ่นอยู่ในโครงการพัฒนาร่วมกับอังกฤษและอิตาลีเนี่ยครับให้กับชาติต่างๆการส่งออกเครื่องบินรบดังกล่าวจะเกิดขึ้นได้โดยความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรีเท่านั้นและยังคงจำกัดประเทศที่ได้รับสิทธิ์ในการซื้อขายอาวุธยุทโธปกรณ์ซึ่งปัจจุบันมีอยู่15ประเทศและรัฐบาลญี่ปุ่นยืนยันว่าการดำเนินการนั้นเป็นไปตามกฎบัตรสหประชาชาติทุกประการและประเทศซึ่งอยู่ในภาวะสงครามหรือมีความขัดแย้งด้านอาวุธกับอีกประเทศหนึ่งจะไม่ได้รับสิทธินี้นะครับซึ่งความร่วมมือทางด้านเทคโนโลยีระหว่างบริษัทของทั้ง3ประเทศในการพัฒนาเครื่องบินรบรุ่นใหม่นั้นเนี่ยครับนี่จะเป็นครั้งแรกที่ญี่ปุ่นนั้นมีความร่วมมือเกี่ยวกับการพัฒนาอาวุธกับประเทศอื่นนอกเหนือจากสหรัฐอเมริกาคณะรัฐมนตรีญี่ปุ่นนั้นมีมติผ่อนคลายกฎระเบียบการส่งออกอาวุธเป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี 2557 เมื่อปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมาเพื่อให้สามารถส่งออกอาวุธและชิ้นส่วนซึ่งผลิตในประเทศภายใต้ใบอนุญาตของบริษัทต่างชาติไปยังจุดหมายปลายทางซึ่งเป็นประเทศที่เป็นเจ้าของใบอนุญาตนั้นทั้งนี้สหรัฐอเมริกาเป็นประเทศแรกที่ญี่ปุ่นดำเนินการผ่อนคลายเงื่อนไขใหม่โดยเป็นการส่งออกระบบขีปนาวุธ Patriot PAC-3 และเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่สิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่2ที่ญี่ปุ่นนั้นส่งออกอาวุธไปยังสหรัฐอเมริกาซึ่งล่าสุดนั้นเนี่ยรัสเซียก็เพิ่งออกมาส่งสัญญาณไปยังญี่ปุ่นนะครับว่าการส่งเรื่องของระบบป้องกันภัยทางอากาศขีปนาวุธ Patriot PAC-3 ไปให้สหรัฐอเมริกาถ้ามันไปโผล่ในยูเครนนั้นเนี่ยก็ญี่ปุ่นจะต้องรับผิดชอบกับประเด็นนี้ด้วยครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ